สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแนนในรายการ Food Travel พารวยทำง่ายขายดีไม่มีเอาค่ะสำหรับวันนี้แนนจะมีเมนูวุ้นมาฝากกันค่ะนั่นก็คือเมนูวุ้นลูกแก้วนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะจะเป็นเมนูเหมือนไอเดียนิดนึงเราจะเปลี่ยนจากวุ้นก้อนสี่เหลี่ยมธรรมดาใช่ไหมมาเป็นลูกแก้วแถมยังมีเกล็ดน้ำตาลสีดูน่าทานอีกด้วยเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำวุ้นลูกแก้วกันค่ะเริ่มด้วยนี่เลยค่ะน้ำเปล่าค่ะน้ำตาลทรายผงวุ้นน้ำตาลทรายค่ะและสีผสมอาหารสำหรับวันนี้น่าจะใช้เป็นสีเขียวสีฟ้าสีแดงและสีส้มนะคะแต่ถ้าอยากจะใช้เป็นสีอื่นๆก็ได้ค่ะตามใจเลยเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูวุ้นลูกแก้วกันเลยนะคะอันนี้น่าจะใช้ตัววุ้นเป็นแบบวุ้นน้ำตาลธรรมดานะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ตัวเกล็ดน้ำตาลสีลงไปเดี๋ยวนั้นทำให้ดูก่อนทำน้ำวุ้นก่อนโดยการใส่ผงวุ้นนะคะลงไปในน้ำตาลทรายค่ะอันนี้เป็นวิธีของแนนที่คิดว่ามันละลายผงวุ้นได้ดีถ้าหากเราไม่ใส่อย่างเงี้ยตัวผงวุ้นถ้าใส่ลงไปในน้ำเปล่าๆเลยมันจะทำให้แบบเป็นก้อนๆแบบละลายยากถ้าเนี้ยผสมกับน้ำตาลปุ๊บมันจะละลายง่ายขึ้นมาทันทีนี่นะคะเตรียมไว้เอาน้ำเปล่าใส่แล้วก็ทีนี้รอให้น้ำตัวเนี้ยอุ่นก่อนเราค่อยใส่ตัวน้ำตาลกับผงวุ้นลงไปค่ะเดี๋ยวนั้นขอรอให้น้ำอุ่นก่อนเดี๋ยวกลับมาดูกันตอนนี้น้ำก็เริ่มร้อนแล้วนะคะมีควันออกมาแล้วเมื่อกี้นั่นเห็นอยู่ทีนี้ก็ใส่ตัวน้ำตาลกับผงวุ้นลงไปค่ะใส่ลงไปให้หมดเลยแล้วเราก็ใช้ตัวคนให้ละลายค่ะเห็นไหมละลายง่ายหายหมดเลยไม่มีแบบเป็นก้อนเป็นเม็ดเลยแล้วทีนี้เราก็รอให้น้ำเดือดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าน้ำไม่เดือดเนี่ยเราใช้แค่น้ำแบบร้อนๆอุ่นๆแค่นี้มันจะตัวผงวุ้นเนี่ยมันจะทำงานไม่เต็มที่เดี๋ยวพอเวลาเราเอาไปแช่ตู้เย็นมันอาจจะไม่เซตได้เราต้องให้มันเดือดก่อนนี่นะคะน้ำจะเริ่มเดือดแล้วเดือดให้เดือดพ่านแบบนี้เลยนะคะน้ำจะใสขึ้นเห็นไหมคะอันนี้เดี๋ยวนั้นยกให้ดูนี่จะใสกว่าตอนแรกมันจะออกขุ่นๆหน่อยแค่นั้นเองเดี๋ยวเราปิดเตาแล้วเดี๋ยวเราพักให้มันเย็นกว่านี้อีกนิดนึงนะคะมันจะได้หยอดง่ายๆหน่อยเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะเมื่อกี้เราก็ทำตัวน้ำวุ้นไปแล้วนะคะอันนี้เราก็พักรอให้มันเย็นลงนิดนึงก่อนทีนี้เรามาผสมสีน้ำตาลทรายรอนะคะก็จะใช้สีผสมอาหารนะคะให้แค่นิดเดียวพอเพราะว่าเดี๋ยวสีมันก็ออกแล้วค่ะ1 หยดเนี่ยคลุกมันเข้าไปเรื่อยๆมันก็จะออกมาเป็นเกล็ดน้ำตาลสีแล้วนะคะเห็นไหมทำให้ดูอีกสีนึงก่อนสีแดงนี่นะคะโอเคเดี๋ยวนั้นขอไปผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะอันนี้แนนก็ผสมสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็มาหยอดใส่ตัวพิมพ์เลยนะคะสำหรับพิมพ์ตัวนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปในเพจ Facebook น่าจะมีค่ะเป็นพิมพ์เอาไว้ทำน้ำแข็งก็ได้ทำวุ้นก็ได้นะคะใส่สีลงไปน้ำวุ้นเราก็เตรียมรอไว้แล้วประมาณนึง
อันนี้เป็นที่นิยมในหมู่เด็กๆในตอนนี้เลยวุ้นลูกแก้วสีเขียวกับสีแดงนะคะสีแดงอันนี้นะอาจจะใส่สีเยอะไปนิดนึงแต่ก็ได้อยู่สวยอยู่ระวังมันออกขึ้นมาเปื้อนด้านนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวตอนเราใส่วุ้นลงไปอ่ะเดี๋ยวสีมันจะกระจายติดกันไปหมดโอเคดูน้ำวุ้นกันใส่ลงไปเลยใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะใส่ไปแค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะเท่าที่ตัวพิมพ์มันลงได้โอเคประมาณนี้รอให้มันเซตตัวกว่านี้อีกนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าเราใส่ไปเลยตอนนี้ทีเดียวแบบพรวดเดียวอะสีออกมารวมกันแน่นอนถ้าหากเราทำแค่สีเดียวกันอะมันไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าอันเนี้ยเราทำหลายสีเดี๋ยวกลับมาดูกันแป๊บหนึ่งค่ะตอนนี้ก็เริ่มเซตตัวแล้วนะคะแต่ว่าอย่าให้มันเซตมากนะเพราะว่าแล้วก็ไอตัวเนี้ยเอาไปอุ่นๆหน่อยก็ได้ค่ะเพราะเดี๋ยวมันจะแยกชั้นกันเนาะทีนี้ก็ใส่ไปให้หมดได้เลยเดี๋ยวเราจะกดพิมพ์นี่นั่นขอใส่เยอะนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวถ้ากดลงไปแล้วมันไม่ไหลออกมาแล้วเดี๋ยวมันจะไม่กลมเนาะลองดูกันแล้วเดี๋ยวเราก็นำเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะอย่างนี้นี่แน่นแล้วเดี๋ยวนันขอเอาเข้าตู้เย็นก่อนสักประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูผลที่ได้กันค่ะมาดูกัน นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้แนนแช่ตู้เย็นไปประมาณครึ่งชั่วโมงเองค่ะเพราะว่าวุ้นค่อนข้างที่จะเซตตัวเร็วนะคะแต่ถ้าหากใครอาจจะใส่น้อยกว่านั้นอาจจะอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะอันนี้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้สีสวยน่าทานถูกใจเด็กๆแน่นอนเราอาจจะขายสักลูกละบาทก็ได้ค่ะอันนี้ขายง่ายๆเลยหรือว่าจัดเป็นกล่องสัก10 ลูก10 บาท15 บาทก็ได้ค่ะแล้วแต่สถานที่ที่เราไปขายเนาะโอเคถ้าหากใครอยากรู้วิธีทำขั้นตอนแบบละเอียดนะคะสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ foodtravel.tv ค่ะแล้วก็ยังมีเมนูพารวยอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้นันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ